ได้ไหมร้อนไหมแล้วทำไมเขาต้องรอนี่คือเล้าเขาเลยเหรอเอาไข่อยู่แล้วเราก็มาเอาไข่เข้าไปโอ้ my god ก็เก็บทุกวันอ๋อเก็บทุกวันในที่พูดเอาโชว์ไข่มันสดมากสดมากนี่ไงอุ้ยทำไมเยอะอย่างเงี้ยมันไว้แย่งรังเดียวนี่คือตัวเดียวเหรอคะหรือแย่งกันหลายตัวคนนี้มันไม่ได้จองว่ารังใครรังมันยุคใหม่นี่ใช้ตะกร้าเลยอ่ะมันง่ายดีหยิบออกมาเลยเอาเลยวันนี้ให้กินเก็บเองหาอะไรมาใส่ดีกว่าเดี๋ยวแตกคุณข้างทั่วไปอย่างเงี้ยต้นมะลังที่เขาชงเขาใส่ที่นะเข้ามาฟาร์มแล้วมีนกยุงด้วยเหรอคะไม่มีกลิ่นเหม็นใช่ไหมไม่มีเลยค่ะเนาะก็กันฝนได้ถ้าน้ำไม่เข้าเนี่ยนกยุงนั่นตัวนึงดูไปดูนกยุงปะเรามาฟาร์มไก่กันนะคะพาบูมาเก็บไข่จากฟาร์มตัวนี้สวยพูดถึงไก่เหรอนี่วันเลยที่จริงถ้าเราเก็บแต่ไข่เขาก็พอนะนั่นมีไข่ลุงหาตะกร้าดีไหมนี่ไงลุงเอาถุงมาให้ละนี่คือตัวผู้ตัวเมียตัวไหนคือผู้ที่มีหางนกยูงนะคะวันนี้เรามาไหว้ชิงมิงกันนะคะก็เลยแวะมาที่นี่ด้วยสวัสดีครับขอบคุณครับปลุงบุ้มจะเอาอันนั้นไหมไข่ไก่งวงไหมอันนี้โรงเรือนที่ไม่มีกลิ่นเลยนะคะเดี๋ยวทำบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้อาเหล่ากงกันนะคะตอนนี้เดินตามเฮียก่อนเฮียบอกมือทักทายสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไลฟ์อีกรอบนึงครับคนชมถึง20มั้งเดี๋ยวสิชิคกี้